ถ้าผมขอถามดร.ครับสวมหมวกของประเทศนิดหนึ่งบ้านเราอะความเป็น entrepreneur spirit อะมันน้อยมากเลยมาจากไหนครับทำไมอเมริกาอย่างเงี้ย entrepreneur คือทุกคนเลยนะผมจำได้ผมเรียนที่อเมริกาคือทุกคนใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการอยากจะเป็นเหมือนซีฟจ็อบอยากจะเป็นเหมือนอีลอนมัสก์ว่าทำงานไปก่อนเก็บเงินแล้วสร้างธุรกิจคิดว่าอยากจะฝันใหญ่อยากจะเปลี่ยนแปลงกล้าพูดกล้าออกเสียงกล้าขัดแย้งแต่บ้านเราอะสังเกตว่าคนไม่กล้าเด่นเขาบอกว่าเด่นเกินไปไม่ดีทำไม entrepreneur spirit ของบ้านเราถึงน้อยกว่าบ้านอื่นครับดร.เห็นชัดเลยคำถามนี้ผมเคยคิดนะทำไมได้โอเคเราจะพูดว่าเป็น culture ได้แต่มันเป็นข้ออ้างมันไม่ใช่ culture นะมันคืออะไรรู้ไหมแต่เด็กรุ่นใหม่เปลี่ยนแล้วนะเด็กรุ่นใหม่ทุกคนไม่ต้องการเป็นลูกจ้างกันนะครับเด็กรุ่นใหม่เจนตั้งแต่อายุ10-20ลงไปตอนนี้ทุกคนจะเป็นอเมริกาแล้วนะแต่ไม่มีใครสอนแต่อเมริกาเขาสอนนะอเมริกามี entrepreneur school มีทุกอย่างเยอะมากนะเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือประเทศไทยทุกคนอยู่ใน comfort zone คนอยู่ใน comfort zone อย่าลืมนะถ้าคุณออกจากcomfort zone ได้ต้องเป็น fear zone นะออกจาก fear zone เป็น learning zone ออกจาก learning zone เป็น growth zone ฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็อยู่ใน comfort zone พอออกแล้วก็กลัวตอนนี้คนที่กลัวสุดคือ30กว่าแต่เด็กๆเนี่ยที่ผมสอนมาทุกคนสนุกมากทุกคนไม่กลัวเหตุผลที่ไม่กลัวเขาคือเขาไม่เคยเจ็บเขาไม่เคยเรียนรู้อะไรสมองเขาบอกว่าไม่รู้ทำฉะนั้นบอกซีเควันนี้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยคอมฟอร์ทโซนแต่เอาเข้าจริงๆถ้าผมวัดความฉลาดของคนไทยน่าจะสูงกว่าคนอื่นเขาเลือกที่จะอยู่ในคอมฟอร์ทโซนเขาเลือกที่จะทำงานน้อยแต่ได้เงินเยอะคืออะไรรู้ไหม เขาเลือกที่จะทำงานentrepreneurนี่มันทำงานเยอะนะใช่ได้เงินน้อยด้วยช่วงแรกๆได้น้อยแต่ไม่ได้เลยผมว่าจริงๆ entrepreneur ไม่ควรหวังเงินด้วยซ้ำไปช่วงแรกต้องยอมซัฟเฟอร์ประมาณสักปี2 ปี 3 ปีครับแล้วเดี๋ยวเขาจะเพิ่มใช่ไหมเขาทำด้วย passion เพราะ entrepreneur จริงๆทรัพย์ของเขามาจากหุ้นครับไม่ได้มาจากเงินเดือนส่วนใหญ่คือเขาทุ่มทุกอย่างเพื่อบริษัทถ้ามีเงินเดือนจ่ายพนักงานที่เก่งที่สุดจ่ายตัวเองน้อยกว่าแต่เขา passion มากทุกคนที่เป็น entrepreneur จะ passion มากใช่ไหมมีบริษัทใหญ่ๆรวมทั้งธนาคารให้ผมไปสอนระดับ manager